นี้ก็สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนเลยทั้งที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้เข้ามานะแล้วก็ฝากสวัสดีไปถึงเพื่อนๆนะแล้วก็ FC ทุกคนที่อยู่ใน YouTube Channel ของช่อง Gay Around the World นะแล้วก็รวมไปถึงแฟนเพจเจ๊อันคุณแม่ของเมาส์นะก็ใครที่เข้ามาดูนะในChannel ของช่อง YouTube Gay Around the World เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เมื่อเช้านี้เราก็เมาส์มอยกันไปนิดหน่อยเรื่องคนจะเอากันจะสารแหน่อะไรนะเกี่ยวกับเรื่องผัวเมียเขาเลิกกันนั่นแหละนะเราสารแหน่ได้พอเป็นกระใสแต่อย่าเสือกนะอย่าเสือกเยอะทีนี้วันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะทำยำนี่ให้ดูยำหมูยอนะแต่จะทำทั้งทีนะอีเจอันทำทั้งทีเนี่ยจะธรรมดาได้ยังไงนะยำหมูยอทั่วไปก็มีกินกันมีหาแดกกันได้ตามทั่วไปวันนี้เราจะทำยำหมูยอใส่ดอกสโหนและจะปิดท้ายด้วยอะไรไม่บอกเดี๋ยวไปลวกผักก่อนนะวางไว้1 อันเป็นสักขีพยานให้ดูแค่นี้แหละเห็นใช่ไหมเห็นชัดนะเดี๋ยวเลื่อนนี้ไว้นี่ก่อนโอเคเดี๋ยวล้างผักก่อนอันไหนไม่ใช้เราก็เอาทิ้งล้างอันนี้เราได้สโหนที่เราล้างน้ำไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปลวกทีนี้ระหว่างรอลวกสโหนเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมผักดีกว่าเพราะอันนี้จะเป็นหอมผักชีนะหอมผักชีthis is หอมผักชีภาษาอังกฤษนะฮะเจ๊อันไม่รู้ใครรู้ช่วยแปลให้ด้วยนะฮะมันไม่ใน YouTube ด้วยนะ this is หอมผักชีนะฮะเราจะเอาไปคลีนนะฮะเอาไปล้างกันไม่รู้ว่าใช้ภาษาอังกฤษผิดถูกกูไม่ใช่เจ้าของภาษาไม่ต้องมาสตอค่ะว่าตอนแรกก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษกูจะบอกอย่างนี้นะคนเราเนี่ยทางที่เราจะพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเราต้องลองผิดลองถูกซึ่งปัจจุบันเจ๊อันอาจจะมีผัวเป็นคนต่างชาติมาไม่รู้กี่คนเจ๊อันก็ได้มาจากการที่เราลองผิดลองถูกอันนี้เอาไปล้างเอาไปคลีนนะทำความสะอาดนั่นแหละมันก็ใช้ได้หลายอย่างไหมวะอันนี้เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งแต่ถ้าเป็นแถวบ้านเจ๊อันจะเรียกว่าผักชีใบเรื่อย this is อะไร I don't know นะใครรู้บอกด้วยส่วนอันนี้จะเป็นต้นหอมผักต้นหอมนะใครรู้ช่วยบอกด้วย this is ต้นหอมนะเดี๋ยวต้องปิกตัดรากมันก่อนคัดแห่ไม่รู้เรียกว่าแห่เป็นฮามอยเอาออกนะ if you know you can tell me นะ you can tell me นะอันนี้เป็นดอกสโหน this is ดอกสโหนนะ in Thai say ดอกสโหนนะถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษก็ tell me ละกันนะคะอย่าตอแหลเข้าใจไหมใครที่เข้ามาในช่องเกอาราโดแล้วจะตอแหลไม่ได้นะห้ามตอแหล
เราตอแหลได้แต่เราต้องตอแหลไปมีสาระถ้าตอแหลไม่มีสาระนะมึงจะโดนด่าอันนี้ต้นหอมผักชีเนี่ยอันนี้เป็นต้นหอมที่เราทำการล้างสักครู่ล้างดินล้างอะไรมันออกบ้างเข้าใจไหมเพราะมันสกปรกเพราะว่าแต่มันเป็นผักที่เขาเพิ่งเอาออกมาจากไร่จากนาใหม่ๆมันก็จะมีเห็นไหมเนี่ยอันนี้ขนาดล้างไปแล้วรอบนึงเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราต้องล้างอีกรอบนึงไม่ได้คนกินอ่ะเข้าใจไหมเรากินอ่ะเราก็ต้องทำให้มันสะอาดไม่ใช่หมูหมากาไก่ทำอะไรกินเนี่ยต้องมีศิลปะในการทำนะแล้วถ้าหากว่าหลังจากอัพคลิปนี้ลงใน YouTube แล้วถ้าหากว่าเป็นการทำร้ายจิตใจ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะจีอันก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะที่เชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาอังกฤษก็รบกวนช่วยแปลให้จีอันนิดนึงนะคะว่าต้นหอมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรผักชีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรแล้วก็ดอกสโหนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะฮะช่วยแปลให้ด้วยเพราะบางอย่างเจอันก็พูดภาษาอังกฤษได้แต่ก็ไม่ได้รู้ไปทั้งหมดนะคะการที่เราพูดภาษาอังกฤษผิดถูกเนี่ยไม่ต้องไปอายเพราะการที่เราพูดผิดพูดถูกนั่นแหละมันก็ทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสนใจโนสนโนสนโนแคร์โนหีโนแตกอีพวกที่ชอบมาบอกโอ้ภาษาอังกฤษผิดสำเนียงไม่ได้เอ็กเซนไม่ได้ในประเทศไทยมันก็ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษสำเนียงได้เป๊ะ100%หรอกนะฮะน้อยคนเพราะอะไรภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อไม่ใช่ภาษาแม่เราเข้าใจไหมภาษาพ่อภาษาแม่เราคือภาษาไทยภาษาอังกฤษคือพูดได้ฝรั่งเข้าใจคนไทยเก็ตพอกูเห็นเยอะแล้วอีพวกชอบมาบอกอุ้ยพูดก็ผิดถูกสำเนียงก็ไม่ได้อีพวกนี้แหละมันจะเป็นอีพวกที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ตอแหลกระแดกต่อมานี่นะคะอันนี้เป็นผักชีฝรั่งแล้วก็จะหั่นลงไปนะหั่นไปเรื่อยๆทำไปบ่นไปด่าไปนะคะเมื่อวานก็ทำเขาเรียกอะไรนะคะยำอะไรยำปลากระป๋องสูตรบ้านๆนะไปแล้ววันนี้ก็มาทำหมูยอใส่ดอกสโหนบ้างนะฮะอันนี้เราจะเอาไว้ใส่ทีหลังเราต้องเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยก่อนต่อมานะคะ เราจะมาตามด้วยต้นหอมผักชีหอมผักชีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรต้นเขาเรียกต้นหอมอันนี้เขาเรียกผักชีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรช่วยบอกด้วยนะคะ this is หอมผักชี แหมเดี๋ยวจะหาว่าช่องเจอันน่ะด่าอย่างเดียวพูดแต่คำหยาบอย่างเดียวช่องกูดูYouTube ช่องกูจะทำอะไรก็ได้เข้าใจไหมเจอันจะทำอะไรก็ได้แต่สิ่งที่ทำทุกคนต้องได้ความรู้ถ้าทำแล้วทุกคนไม่ได้ความรู้มันจะลงสังคมไม่ทำหรอกนะมันจะหลีกไอ้พวกแบบจะหลีกแต่เดินอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์นะมันจะต้องโดนน้ำมันกาดเข้าใจไหมคะเพราะนั้นอย่าเดือดจริตอันนี้เหรอคะโทเมโตนะโทเมโตนะคะเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะใส่ทีเดียวไม่ต้องมาเสียเวลาหั่นโอเคไหมเซอร์ if you want me to be your wife นะฮะแอมเนี่ยa bit better นะฮะI'm a better นะ
ยอ่ะกูดกูดนะกระเทยไทยกูดกูดเวลี่กูดก็อันอยากจะบอกว่าขอขอบคุณด้วยที่ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาให้คำติชมแล้วก็แนะนำว่าอยากให้อันเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารที่มันทำง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยบ่อยๆเพราะเขาชอบนะฮะอย่างน้อยก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้เขาในการทำอาหารนะเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศอันนี้ก็คืออันนี้ไม่มั่นหอมหัวใหญ่ไม่มั่นใจว่าเราเรียกว่าออยเนียนหรือเปล่าหอมหัวใหญ่ออยเนียนไหมไม่รู้หอมหัวใหญ่น่าจะออยเนียนนี่แหละ this is onion คนไทยรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่คือพูดให้มันติดตลกภาษาอังกฤษบ้างเนี่ยนะฮะไทยคำบ้างเนี่ยก็เพราะว่ากูมี FC ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศต้องเข้าใจนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูในFacebook นี้นะงดโลกสวยนะคะงดโลกสวยนะถ้าใครที่ติดตามอันใน YouTube จะรู้อยู่แล้วว่านี่มันคือการแสดงพูดกูมึงเนี่ยมันเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังอย่ามาบอกโอ้ยพ่อค้าร้านนี้ทำไมพูดจาไม่ดีออยเนี่ยออยหอมหัวใหญ่น่าจะเป็นออยเนียนนะน่าจะออยเนียนแหละหั่นไปเลยหั่นบางๆที่อันไม่ชอบหรอกหั่นหนาๆบางคนหั่นน้องหนอมหั่นหนามกินยากแล้วบางทีมันก็ไม่ได้กินด้วยแหละแต่เราใส่ไปเพื่อเพิ่มความหอมเพิ่มอรรถรสในการกินเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วหอมหัวใหญ่มันก็มีประโยชน์นะเธอไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์มีประโยชน์นะคะอยากหั่นแบบไหนหั่นไปเถอะนะไม่เป็นอะไรนี่นะคะนี่คือสิ่งที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วแต่บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีพริกทำไมไม่มีกระเทียมนะคะไม่จำเป็นต้องง้อค่ะให้ดูนี่คือส่วนผสมให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยตายตอนแหลทำไมเร็วจังเลยอันนี้เป็นออยเนียนนะฮะอันนี้เป็นอิซิดาผักชีแล้วก็มีดิสต้นหอมแล้วก็มีดิสผักชีฝรั่งอันนี้เป็นโทเมโตนะคะเป็นโทเมโตเดี๋ยวนะเจอันเอาอะไรดีวะเนี่ยนึกไม่ออกแล้วว่าอู้แสบตามากเจมันจะไปเอาโทรศัพท์เครื่องนึงเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปอันนี้เพราะว่าจะเอาลงในแฟนอันนี้จะเอาลงในแฟนเพจด้วยไงเราก็ต้องถ่ายรูปนิดหน่อยเพื่อความสวยงามเพราะว่าจะเอาไปลงในโพสต์จังด้วยนะจังก็เป็นเจ้าแม่โพสต์จังไปหากินในโพสต์จังคุณรู้ไหมครับว่าเราใช้โซเชียลเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะเพราะเรามีโทรศัพท์มือถือเราต้องเป็นนายมือถือไม่ใช่ให้มือถือมันเป็นนายเรานะคะถามว่าอายไหมมาทำคลิปบ้าๆมาทำคลิปแบบนี้พูดจาแบบนี้ก็อายแต่ความอายนะมันไม่น่ากลัวเท่ากับการที่เราไม่มีกินเข้าใจไหมคะเผื่อจะได้จับพัดจับผูไปเป็นเมียของรปภที่ทำงานอยู่ที่สวนอยู่ที่โบนันซ่าบ้างนะคะมีอาจเอื้อมจะไปเป็นมาดามค่ะเดี๋ยวก่อนไปเอาสุดเด็ดมาก่อน
วันนี้นะ เราจะใช้สูตรเด็ดของเจอันเดี๋ยวเอาให้ดูทีหลังว่าคืออะไร แต่ต้องถ่ายรูปก่อนเดินไปไหนแล้วก็ฝากไปติดตามดูในช่อง Gay Around the World ด้วยนะ ตอนนี้ขอบคุณมากเลยทุกคนที่ติดตามช่อง Gay Around the World เพราะว่าตอนนี้มีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆดีใจมาก เพราะว่าตัวเจนเองไม่ใช่คนดังอะไร แต่ก็ยังมีคนติดตาม ก็เพิ่มขึ้นทุกวันไม่ใช่แบบติดตามปุ๊บแบบพุ่งพรวดหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเจนก็ไม่ใช่เน็ตไอดอลคนดังอะไร เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่พร้อมจะสร้างสีสันสร้างความคืนเครงกับทุกคนนะฮะผ่านน้ำเสียงหรือว่าหน้าตาหรือบางครั้งก็พูดจาไม่เพราะการพูดจาไม่เพราะก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะดังนั้นจึงบอกว่าใครที่เป็นแฟนเพจเจอันคุณแม่ของเมาส์หรือว่าเป็นFC ที่อยู่ในช่อง Gay Around the World ทุกคนนะจะรู้ดีว่าสิ่งที่เราพูดหรือเราสื่อออกไปเนี่ยในหน้า YouTube เนี่ยมันคืออะไรนะเราจะไม่โลกสวยเพราะว่าเราทำแฟนเพจขึ้นมาหรือทำชาแนลของเราขึ้นมาเพื่อเสียดสีสังคมเป็นกระบอกเสียงให้คนในสังคมนะฮะอันนี้ this is หมูยอนะอันนี้คือหมูยอเข้าใจไหมคะนี่คือหมูยอเอากลัวหมูยอไปไหนโยนไปเลยค่ะสำหรับคนที่อย่างที่บอกนะคะว่าเมนูการทำอาหารอันนี้มันก็ทำง่ายๆเมื่อวานเนี่ยจันซื้อมาแล้วซื้อมาแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ทำก็แช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าเมื่อวานกับข้าวมันเยอะแล้วนะคะดอกสโหนกินดีมีประโยชน์นะเป็นอาหารบ้านๆอาหารพื้นๆนะคะ for healthy อะค่ะเข้าใจไหมเผื่อว่าใครมาดูคลิปนี้แล้วอยากจะได้เจนไปเป็นเมียไปเป็นผัวอะไรเงี้ยค่ะนะเจนก็จะทำเมนูแบบประมาณแบบนี้ให้กินนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดีตอนนี้อากาศมันหนาวแล้วที่ต่างประเทศบางประเทศก็หนาวแล้วใช่ไหมคะเมืองไทยเองต่างจังหวัดก็หนาวแล้วแต่กรุงเทพเนี่ยร้อนแล้วก็ร้อนมากนะคะร้อนแล้วก็ร้อนมากอันนี้เราหั่นไปใครชอบหนาก็หั่นหนาใครชอบบางๆก็หั่นบางๆนะคะหมูยอ2 แท่งนี่ก็ได้ถือว่าโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวนะคะโอเคอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรวะอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะดอกสโหน่นะดิสดอกดอกสโหน่นะเสร็จแล้วนะคะทำยังไงเราก็เอาเอาหมูยอที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอล้างมือนิดนึงเสร็จแล้วตามด้วยอะไรตามด้วย tomato this is อะไรเนี่ยอะไรไม่รู้ไปแปลให้ด้วยนะ FC นะเป็นอะไรวะเนี่ยต้นหอมต้นมันเป็นผักชีแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็มีออยเนียนแล้วก็มีไอเนี่ยผักชีใบเลื่อยอันนี้ฝากไปบอก FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยถ้าใครจะอนุเคราะห์จะอ่านว่าสิ่งที่จะอ่านกล่าวไปทั้งหมดเนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรก็ช่วยบอกทีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอันจะไปหาใน Google แล้วก็จะเอาไปแปะใน YouTube อีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะไม่อยากให้ FC เหนื่อยนะใส่ลงไปเลยจริงๆแล้วจะใส่พวกลงไปทีเดียวก็ได้แต่เพื่อแบบประดิษฐ์ประดอยนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าอีมักง่ายอะไรเนาะนะฮะใส่ลงไปเถอะวันนี้ผักเยอะมากนะครับผักเยอะมากใส่ลงไปทีเดียวนี่แหละเดี๋ยวล้างอันนี้ก่อนอันนี้เอามาใช้ให้หมดใช้ไม่หมดไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียมะนาวเดี๋ยววันนี้จะใช้มะนาว2 ซี่นะคะเราจะใช้มะนาววันนี้2 ซี่เพราะว่าเจ๊อันเป็นคนเปรี้ยวนะฮะมะนาวภาษาอังกฤษไม่ใช่เลมอนการ์ดทำเลมอนการ์ดมันจะเป็นตะไคร้มะนาวภาษาอังกฤษเจ๊อันไม่รู้มันคงไม่ใช่เลมอนมั้งเธอนะคงไม่ใช่เลมอนมั้งต่อมา
เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะทำอะไรสังเกตไหมคะว่าเครื่องยำเจอันทำไมไม่มีพริกสังเกตไหมว่าทำไมเครื่องยำของเจอันไม่มีพริกไม่มีกระเทียมไม่มีอะไรเลยมีแต่หมูยอมีหมูยอมีอะไรอีกมีหมูยอมีอะไรนะคะเมื่อกี้ดอกสโหนมีมะเขือเทศมีต้นหอมผักชีมีผักชีใบเลื่อยแล้วก็มีมะนาวแต่ทำไมไม่มีพริกเพราะเจอันมีตัวนี้ค่ะเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยสำหรับคนที่อยู่หอพักอยู่ต่างประเทศหรือว่าจะต้องใช้เวลาเร่งรีบนะฮะในตัวเมืองเนี่ยตื่นมาตอนเช้าก็ต้องรีบไปแล้วกลับมาตัวเย็นกูก็เหนื่อยแล้วแต่อยากจะกินยำทำยังไงนี่จะมีผู้ช่วยนั่นก็คืออันนี้น้ำยำสำเร็จรูปของประกบนะฮะตัวนี้เพียงแค่เปิดปุ๊บเทปั๊บก็สามารถกินได้เลยใครชอบกินยำสดๆก็ไม่ต้องไปลวกแต่ถ้าใครชอบกินแบบยำที่มันต้องสุกก่อนก็เอาไปลวกแล้วสุดท้ายก็ใส่ด้วยตัวนี้ลงไปเพราะเขาเป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่ผสมมาแล้วให้รสชาติมันเป็น4 รสคือเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มไม่โดดไม่มีรสชาติใดรสชาติหนึ่งโดดกว่ากันถ้าคนที่ชอบรสชาติเผ็ดมากๆก็ให้ตำพริกแล้วก็ใส่ลงไปอันนี้เมื่อวานนี้เจอันยำอะไรเมื่อวานจำไม่ได้ละยำปลากระป๋องใช้น้ำยำสูตรไม่มีปลาร้าแต่วันนี้เราจะใช้น้ำยำสูตรปลาร้าใส่ลงไปต้องเขย่าก่อนอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะจะให้ดูเปิดออกมาเปิดแกะนี่ออกแกะพวกแกะมาแล้วทำยังไงจะบอกวิธีการเก็บน้ำยำตัวนี้ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะถ้าไม่มีตู้เย็นก็ต้องเก็บไว้ในแบบถังที่มันแช่น้ำแข็งได้ให้มันเย็นเพื่อถนอมอาหารนะตัวนี้พวกมันไม่ได้ใส่สารกันบูดนะย้ำไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะเปิดให้ฟังเสียงว่าเป็นขวดที่แกะใหม่ๆเห็นปะแล้วเทลงไปเวลาเราใส่น้ำยำของประกบเนี่ยอย่าใส่นิดเดียวต้องใส่ให้ชุ่มๆใส่ไม่ชุ่มไม่อร่อยนะอาจารย์บอกไว้เลยใส่นิดเดียวถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่มันไม่อร่อยถึงที่สุดนะแล้วเราก็คลุกโอ้โหเครื่องมันเยอะแล้วไอ้หม้อยำนี้มันอันนี้ใช้หม้อข้าวค่ะหม้อข้าวน้อยเอาไว้หุงข้าวกล้องวันนี้เอามาใช้ทำยำกลิ่นปลาร้าออกนิดนึงก็ได้ก็เพราะว่ามันเป็นปลาร้าไงมันก็ต้องได้กลิ่นปลาร้าใช่ไหมวะถ้าหากมันเป็นปลาร้าแล้วมันไม่มีกลิ่นอายของเป็นปลาร้าออกมันจะได้ปลาร้าไหมล่ะดังนั้นเราอย่าสตอก็จะมีค่ะลืมไปตามด้วยมะนาวบีบลงมะนาวบีบลงไปอันนี้บีบ2 ซีกเลยนะเพราะว่าชอบเปรี้ยวเป็นคนเปรี้ยวนอกจากนี้สูตรเด็ดที่อาจารย์บอกคืออะไรเราก็จะใส่ตัวนี้คืออะไรนะเรียกอะไรตัวเองเดี๋ยวขอปิดนี้ก่อนเดี๋ยวมืออาจารย์ไปปัดตกมันคือเขาเรียกอะไรวะเม็ดพริกไทยอ่อนนะใครจะหั่นก็ได้หรืออย่างอาจารย์เนี่ยจะไม่หั่นเพราะว่าจะบีทีให้มันเป็นเม็ดเพราะว่าเวลากินน่ะแล้วเราไปเคี้ยวโดนเม็ดพริกไทยอ่อนมันก็จะปึ๊กกลิ่นมันก็จะขึ้นจมูกนะเหมือนคล้ายๆกับว่าเวลาเรากินวาซาบิลองทำดูเมนูง่ายๆอร่อยนะไม่รู้ละเดี๋ยวใครรู้ว่าเม็ดพริกไทยอ่อนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรก็บอกด้วยนะฮะเม็ดพริกไทยอ่อนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบอกด้วยละกันแต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีใครหาให้เดี๋ยวอีเจอันไปหาเองใน Google ง่ายๆนะครับอันนี้เราก็จะหั่นเลยส่วนที่เหลือเราก็หั่นเอาก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันนั่นมากเกินไปเดี๋ยวคนที่บ้านเขาไม่กินเผ็ดเดี๋ยวมันไปเคี้ยวเผ็ดมากเกินไปมันจะกลายเป็นไม่อร่อยรวมถึงตัวเจอันแหละก็ไม่กินเผ็ดแต่เมื่อกี้ที่เจอันใส่น้ำยำของประกบลงไปเยอะมากถามว่าเผ็ดไหมไม่เผ็ดเพราะน้ำยำเขาไม่ได้ทำมาให้มันเผ็ดมากเขาทำให้เป็นรสชาติผู้ดีรสชาติปานกลางนะครับใส่ลงไปหน่อยหนึ่งก็กลมใส่ลงไปอีกหน่อยหนึ่งแค่นี้เองไม่มีอะไรมากใครอยู่หอเนี่ยแค่ไปซื้อไ
ใครอยากกินปลาหมึกก็ไปซื้อปลาหมึกมาใครอยากกินกุ้งก็ไปซื้อกุ้งมาซื้อเสร็จแล้วก็เอามาล้างแกะเปลือกออกนะปลาหมึกก็เอามาทำให้เรียบร้อยแล้วก็เทยำใส่ลงไปใครอยากกินสุกๆก็ต้มลวกๆก่อนแค่นี้เองไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อยำแพงๆด้วยนะทำเองกินเองอร่อยถึงใจนะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วยำจานนี้ไม่เห็นไหมไม่ยุ่งยากเลยไม่ยุ่งยากหรอกแต่อีกคนทำมาพูดเยอะนะไม่ยุ่งยากหรอกแต่อันนะพูดเยอะไปหน่อยก็ต้องพูดเยอะสิเธอฉันไม่ได้ทำช่องให้คนเป็นใบ้เองฉันไม่ได้เป็นใบ้เนาะเข้าใจไหมฉันไม่ได้เป็นใบ้ก็ต้องพูดสิเดี๋ยวฉันไม่เอาอันนี้มาก่อนเสร็จแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนี่แหละเมนูง่ายๆทำกันง่ายๆทำกินกันที่บ้านนะไม่ต้องดัดจริตอะไรเยอะถามว่ากินได้ไหมท้องเสียไหมไม่ท้องเสียหรอกนะเดี๋ยวตอนนี้ใส่ลงไปอีกหน่อยนึงแล้วกันเพราะว่ายำมันเยอะเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่โอเพราะว่าจะต้องถ่ายรูปลงในนี้สีนะแซ่บมากเลยสีชอบสีมากเธอแจ้นชอบสีมากนี่ทำง่ายๆเมนูง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกับอีกหนึ่งเมนูที่จะอันหลังสรรค์ทำให้นะคะแล้วทีนี้ใครสนใจนะฮะลอยกระทงนี้อยากจะหาเสื้อดีๆสักตัวหนึ่งใส่เอาไปเที่ยวอวดสาวๆแล้วอวดหนุ่มๆก็ติดต่อมาที่นี่เลยหน้า Facebook หลังนี้แหละสั่งซื้อได้เลยจัดส่งฟรีทุกตัวนะโอเคบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมนะFC ที่เข้ามาดูแล้วใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าขอบคุณมากจ้าทำตามสัญญา